รถเข็นน้องหมาน้องแมวที่ใครเห็นก็ต้องว้าว Morio LC 320รุ่น Revolve และ LC 330รุ่น Cupola Revolve พับได้ในชิ้นเดียวง่ายเวอร์ Cupola ถอดแยกตะกร้าได้พกพาสบาย จะขึ้นรถลงรถหรือเดินห้างก็ไม่มีสะดุด หลังคาเปิดได้ทั้ง2รุ่นให้น้องชมวิวแบบ 360 องศา ล้อหมุนลื่น เข็นคล่อง เบรกแน่น ปลอดภัยสุดๆ อยากให้สัตว์เลี้ยงของคุณได้สัมผัสโลกกว้าง ก็ต้อง Morio LC 320และ LC 330เท่านั้น Morio รถเข็นที่ออกแบบเพื่อสัตว์เลี้ยงด้วยหัวใจ